ต่อมาเรามาดูการคำนวณตัวที่2กันค่ะก็คือการหาค่าความเร็วขณะใดขณะหนึ่งทีนี้ความเร็วขณะใดขณะหนึ่งก็คือการหาค่าความเร็วณจุดที่เราสนใจนั่นเองเดี๋ยวขอหยิบยกรูปแถบกระดาษรูปเดิมมานะคะแล้วก็มีระยะห่างระหว่างจุดนะคะเหมือนเดิมด้วยเดี๋ยวเรามาดูสูตรกันค่ะก็คือการหาความเร็วขณะใดขณะหนึ่งเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับการหาความเร็วเฉลี่ยนั่นเองนะคะโดยที่เขาบอกว่าความเร็วขณะใดขณะหนึ่งเนี่ยหาได้จากความเร็วเฉลี่ยในช่วงสั้นๆที่มีจุดที่เราสนใจนั้นไว้ตรงกลางของช่วงเวลานั่นเองดังนั้นเนี่ยโจทย์เขาจะระบุมาลูกว่าเขาสนใจที่จุดไหนนักเรียนก็หาความเร็วเฉลี่ยค่อมจุดที่เราสนใจนั่นเองนะคะไม่มีอะไรเลยเนาะจากสูตรเราบอกว่าความเร็วหาได้จากเดลต้า S นะคะหารด้วยเดลต้า T ก็คือระยะหารด้วยเวลาแต่ตอนนี้เราบอกว่าถ้าเป็นความเร็วขณะใดขณะหนึ่งเนี่ยแปลว่าเราจะต้องมีจุดที่เราสนใจเขาให้เราค่อมจุดนั้นนะคะหาความเร็วเฉลี่ยค่อมจุดนั้นดังนั้นเนี่ยสูตรของเรามันก็จะเปลี่ยนแปลงรูปร่างมาแล้วเนื่องจากเวลาลูกเราบอกว่าสำหรับแถบกระดาษนี้นะคะช่วงเวลาของเราเนี่ยเราสามารถบอกได้ด้วยว่า1ช่องหรือ1ช่วงจุดเนี่ยมีเวลาเท่ากับ1/50วินาทีดังนั้นเราก็สามารถเปลี่ยนสูตรของเราได้อีกนะคะเราก็จะได้ว่าในการหาความเร็วขณะใดขณะหนึ่งนะคะหาได้จากระยะห่างระหว่างช่วงจุดที่ค่อมจุดที่เราสนใจนะคะหารด้วย1/50คูณกับจำนวนช่วงจุดที่เราพิจารณาหรือที่เราค่อมจุดที่เราสนใจนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันดีกว่าจะได้นึกภาพออกนะคะตัวอย่างแรกนะคะโจทย์บอกว่าจงหาความเร็วณจุดดีแสดงว่าโจทย์ข้อนี้เนี่ยเขาสนใจให้เราหาที่จุดดีอันนี้คือจุดที่เราสนใจเนาะสนใจแสดงว่าในการหาของเราก็คือเราต้องค่อมจุดดีตรงนี้นะคะก็คือนึกถึงคนใกล้ๆนะคะรอบๆจุดดีมีใครคะก็มี C กับ E ดังนั้นเนี่ยในการหาความเร็วที่จุดดีแปลว่าเราต้องค่อมจุดดีที่เราสนใจโดยหาความเร็วของคนรอบข้างนั่นเองนะคะก็คือหาเฉลี่ยจากคนรอบข้างค่อมจุดดีเอาไว้สูตรเราบอกว่าคนรอบข้างตอนนี้มีเยอะมากเลยแต่เรามองคนใกล้ๆก่อนใกล้ดีก็มี C กับ E ดังนั้นเราจะหาความเร็วเฉลี่ยในช่วง C กับ E นี่แหละเพราะเราค่อมจุดดีแล้วนะคะสูตรเหมือนเดิมค่ะเราจะให้สตาร์ทเป็นที่จุด C เนาะนะคะอันนี้คือจุดแรกนะคะเราจะค่อมจุดดังนั้นแค่นี้ค่ะค่อมเลยโอเคต่อมาเรามาดูสูตรกันนะคะเราจะหา V ที่ดีดังนั้นเนี่ยเราต้องค่อมจุดดีเราก็เลยขอดูคนข้างๆก่อนนะคะก็คือหาระยะจาก C ถึง E นะคะเราก็จะได้ว่าเดลต้า S ก็คือ SE ลบ SC หารด้วยเวลาก็คือเราต้องค่อมจุดนั้นนะคะก็คือ t ปลาย te ลบ tc นะคะดังรูปเพราะเราต้องการคนข้างๆเนี่ยแค่ c ถึง e นะคะก็แทนค่าเลยค่ะระยะจาก e ถึง c เท่าไหร่คะลูกก็คือช่วงนี้นะคะ sc ถึง e เท่าไหร่คะลูกก็เป็น2บวก2.5 ก็กลายเป็น 4.5 ใช่ไหมคะ 4.5 เซนติเมตรนักเรียนต้องทำเป็นเมตรก็คือคูณ 10 ยกกำลังลบ 2อันนี้เราก็จะได้ระยะมาแล้วเนาะแล้วทีนี้มาดูเวลากันบ้างเนื่องจาก C ถึง E เนี่ยมันคือ2ช่วงจุดนะคะดังนั้น T ของเราก็คือ2ช่วงแต่ละช่วงเนี่ยมีเวลาเท่ากับ1/50นักเรียนก็ทำเป็น2คูณด้วย1/50ได้เลยดังนั้นเราแทนค่านะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะก็จะกลายเป็น4.5 คูณ 10 กำลังลบ 2นะคะแล้วก็หารด้วยเวลาของช่วงจุดที่เราพิจารณาก็คือจาก C ถึง E เนี่ยมัน2ช่วงจุดนะคะแต่ละช่วงจุดมีเวลาเท่ากับ1/50ก็จะเป็น2/50โอเคไหมคะโดย50นี้เป็นตัวหารลำดับสุดท้ายนักเรียนต้องโยกขึ้นมาคูณนะคะกลับเศษเป็นส่วนเปลี่ยนหารเป็นคูณเนาะมันก็จะได้แบบนี้ค่ะก็จะกลายเป็น 4.5 คูณ 10 กำลังลบ 2คูณด้วย50แล้วทั้งหมดหารด้วย2โอเคไหมคะไม่ยากเนาะแล้วเราก็จัดการตัวเลขค่ะคำตอบที่เราได้สำหรับความเร็วณจุดดีก็คือ 1.125 เมตรเปอร์เซกนั่นเองไม่ยากอะไรนะคะทีนี้คำถามต่อมาลูกเราบอกว่าครูขาหนูใช้จุดดีเป็นจุดที่หนูสนใจแต่หนูไม่อยากใช้จุด C ถึงจุด E หนูอยากใช้จุดอื่นได้ไหมคะได้นะแต่หลักการเดิมเราบอกว่าเราจะหาความเร็วที่จุดดีแปลว่าเราต้องค่อมจุดดีโอเคไหมคะดังนั้นหนูไม่ใช้ C กับ E ก็ได้แต่หนูต้องมองอีกว่าถ้าหนูใช้ B
คนต่อไปที่จะมาค่อมเนี่ยต้องค่อมไม่เท่ากันด้านซ้ายต้องห่างเท่ากันด้านขวาต้องห่างเท่ากันดังนั้นถ้าหนูไม่ใช้ C ที่มันอยู่ใกล้เนี่ยหนูไปใช้ B ได้ไหมคะได้นะลูกแต่ถ้าหนูใช้ B หนูจะต้องใช้ใครเป็นคนอีกคู่หนึ่งทางขวาหนูก็ต้องใช้ใครคะใช้ F นั่นเองนะคะเดี๋ยวครูขอลบทั้งหมดเนาะดังนั้นถ้านักเรียนบอกว่าหนูไม่ขอใช้ C อ่ะหนูไม่ขอใช้ C ถึง E อ่ะค่อมจุดซ้ายจุดขวาแค่จุดเดียวมันดูน้อยเกินไปนะคะดังนั้นเดี๋ยวเราวงกลมไว้เหมือนเดิมว่าฉันสนใจตรงนี้นะคะแต่เราไม่ขอเลือกใช้ C ถึง E นะคะเราจะกระเถิบออกมานิดนึงนะคะเราไปใช้ B ได้ไหมได้นะคะแต่นักเรียนต้องดูว่าถ้านักเรียนใช้ B เนี่ยจาก B ถึง E เนี่ยด้านซ้ายไปกี่ช่วงลูก2ดังนั้นด้านขวาของนักเรียนก็ต้องไปกี่ช่วงคะลูก2ช่วงต้องเท่ากันนะต้องค่อมจุดให้จุดนั้นเนี่ยห่างเท่ากันนะคะซ้ายเท่ากันขวาเท่ากันโอเคไหมลูกดังนั้นถ้านักเรียนบอกว่าไม่ชอบ C ถึง E ไม่อยากค่อมจุดตรงนี้นักเรียนไปเอา B ถึง F ได้ไหมคะได้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวครูจะทำให้ดูว่าค่ามันเท่ากันเนาะเราลองมาหาความเร็วที่จุด D โดยเปลี่ยนจุดแล้วค่อมจุดใหม่ได้นะคะครูจะเลือกใหม่เนาะก็จะเลือกค่อมจุด B ถึงจุด F สังเกตนะคะ D ยังอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมไหมยังอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมซ้ายห่าง2ขวาห่าง2โอเคไหมคะเรามาเริ่มทำกันค่ะเราจะหา VD แต่ตอนนี้เนี่ยเราค่อมใหม่นะคะเราขอขยายแกปเราไปอีกหน่อยหนึ่งนะคะก็คือเราจะเริ่มที่ B แล้วไปถึง F ดังนั้นจุดสต็อปของเราคือ F จุดเริ่มต้นเราคือ Bโอเคไหมคะก็จะเป็น SF ลบด้วย SB หารด้วยเวลาก็เป็นเวลาที่เดียวกันนะคะ TF ลบ TB โอเคไหมทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าแล้วตอนนี้เนี่ยนักเรียนรู้ระยะระหว่าง B ถึง F ไหมลูกระยะเท่าไหร่คะก็คือทั้งหมดเลยเนาะจาก B ถึง F ค่อมจุด D นะคะก็คือ 1.5 บวก 2 บวก 2.5 บวก 3 ได้เท่าไหร่ลูก2 บวก 3 ได้ 5 5 บวก 4 ได้ 9 ดังนั้นเนี่ยระยะจาก B ถึง F ก็คือ 9 คูณ 10 กำลังลบ 2 โอ้โห ง่ายมากนะคะ เปลี่ยนเป็นเมตรโดยทันทีทันใดนะคะ อันนี้ครูก็คูณด้วย 10 กำลังลบ 2 ดังนั้นหน่วยของเราก็จะเป็นเมตรแล้วนะคะ เรามาดู T กันบ้างดีกว่าค่ะ T จาก B ถึง F กี่ช่วงจุดลูก จาก B ถึง F 1 2 3 4 ช่วงโอเคไหมคะก็คือ4ช่วงจุดแล้วเวลาแต่ละช่วงจุดห่างเท่าไหร่คะเนื่องจากแถบกระดาษนี้เนี่ยมาจากเครื่องเคาะที่มีความถี่50 เฮิร์ตซ์นะคะดังนั้น1ช่วงจุดก็มีเวลาเท่ากับ1ส่วน50โอเคไหมคะเราก็จะได้เวลามาเท่ากับ4ส่วน50โอเคไหมลูกเราได้ระยะเราได้เวลาแล้วเรามาแทนในสูตรกันค่ะก็แทนเป็นแบบนี้เนาะนะคะเหมือนกันเลยข้างบนนะคะก็จะได้เป็น9คูณ10กำลังลบ2อันนี้คือระยะจาก B ถึง F เปลี่ยนจุดที่เราสนใจนะคะหารด้วยเวลาก็จะได้ระยะนะคะเท่ากับ9คูณ10กำลังลบ2หารด้วยเวลาคือ4ช่วงจุดซึ่งแต่ละช่วงจุดเนี่ยมีความกว้างของเวลาคือ1ส่วน50โอเคไหมคะจากนั้น50เหมือนเดิมค่ะนักเรียนเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน50ตัวนี้ก็จะกลายเป็นตัวที่กระโดดขึ้นไปคูณนะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะโอเคไหมดังนั้นเรามาเคลียร์เลขข้างบนกันค่ะ9คูณ10กำลังลบ2คูณกับ50แล้วทั้งหมดหารด้วย4คำตอบเท่าไหร่คะนักเรียนเท่ากันไหมจุดเดียวกันคำตอบสุดท้ายคือเท่ากันเป๊ะๆเลยโอเคไหมดังนั้นเนี่ยในการหาความเร็วที่จุดดีเนี่ยหรือจุดที่เราสนใจเนี่ยนักเรียนจะค่อมยังไงก็ได้นะคะลูกแต่ค่อมแล้วเนี่ยค่อมด้านซ้ายกับด้านขวาต้องเท่ากันนะถ้าด้านซ้ายห่าง1จุดนะคะด้านขวาก็ต้องห่าง1จุดอย่างเช่นข้อนี้เนาะเราสนใจที่จุด D ดังนั้นค่อมจุด D ก็คือ C ถึง E นะคะแต่ถ้าเราไม่ชอบ C ถึง E เราปัดมา B ได้ไหมคะได้ค่ะแต่ถ้าหนูปัดมา B เนี่ยแปลว่าความกว้างจากจุดที่หนูสนใจเนี่ยแปลว่าไปทางซ้าย2ช่วงทางขวาก็ต้อง2ช่วงดังนั้น B ของหนูก็ต้องจับกับ S โอเคไหมหรือถ้าหนูบอกว่าครูขาหนูไม่ชอบอีกอะไม่ชอบ C ถึง E ไม่ชอบ B ถึง F หนูขอเป็น A เลยได้ไหมคะได้นะแต่ A ในที่นี้หนูต้องดูนะคะลูกว่า A ของหนูเนี่ยห่างจาก D กี่ช่วง3ช่วงนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าด้านซ้ายห่าง3ช่วงด้านขวาก็ต้องเป็น3ช่วงหนูก็ต้องเลือกใครคะที่ G นะลูกเดี๋ยวครูแอบเขียนไว้ให้เลยละกันนะคะนักเรียนสามารถทำต่อได้อีกอันหนึ่งก็คือ V นะคะอาจจะเริ่มที่จุดอะไรคะลูก
a ถึง g ก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นการหา v เฉลี่ยนะคะจาก b ถึง f ก็ได้หรือหาจาก v เฉลี่ยจาก c ถึง e ก็ได้คำตอบเท่ากันหมดเลยนะคะลองไปเล่นดูอีกจุดหนึ่งนะก็คือ a ถึง g โอเคไหมคะทีนี้มาดูอีกจุดหนึ่งดีกว่าค่ะเผื่อแบบว่าเราแบบว่าเจอจุดนี้แล้วมึนแล้วอะมาลองจุดอีกจุดหนึ่งที่แบบว่าน่าจะลองให้เราเล่นได้นะคะก็คือข้อนี้ค่ะลองหาความเร็วณจุด f ค่ะลูกเดี๋ยวครูขอลบทั้งหมดนะคะนี่โอเคเรามาเริ่มดำเนินการหาจุดสุดท้ายกันนะคะจุดสุดท้ายก็คือจุด f แปลว่าอะไรคะแปลว่าสำหรับข้อนี้เนี่ยจุด f เนี่ยคือจุดที่เราสนใจเดี๋ยวเราจะเอาไว้ตรงกลางเหมือนเดิมนะคะดังนั้นถ้าเราจะหาความเร็วณจุด f แปลว่าเราต้องหาเฉลี่ยค่อมจุดนี้ถูกต้องไหมคะเราเลือกใครดีอ่ะมองซ้ายมองขวาและเอาคนใกล้ๆแล้วกันเนาะก็ขอเริ่มที่ e ถึง g แล้วกันใกล้สุดนะคะไม่งั้นเดี๋ยวไกลเกินไปดังนั้นเราจะเลือกค่อมจุดตรงนี้นะคะเราจะหาความเร็วเฉลี่ยในช่วง e ถึง g เพราะค่อมจุด f เพราะจุด f เป็นจุดที่เราสนใจโอเคไหมคะมาแล้วค่ะดังนั้นถ้าเราจะหา v ที่ f เนี่ยเราค่อมจุด f โดยการเลือกจากจุด e ถึงจุด g ดังนั้นระยะทางของเราก็คือ s e ถึง g เท่าไหร่ลูกเท่าไหร่คะจาก e ถึง g นะคะ3บวก 3.5 ก็คือ 6.5 เปลี่ยนเป็นเมตรมันเป็นเซนอยู่นะคะนักเรียนต้องคูณด้วย10กำลังลบ2โอเคไหมเราได้ระยะแล้วนะคะต่อมาดูเวลากันบ้างลูกแล้วเวลาเท่าไหร่ล่ะคะ t จาก e ถึง g เท่าไหร่ลูกกี่ช่วงคะ e ถึง g เนี่ย2ช่วงใช่ไหมลูกซึ่งแต่ละช่วงเนี่ยคือ1/50ก็จะกลายเป็น2คูณด้วย1/50โอเคไหมคะนักเรียนก็ได้ระยะแล้วก็ได้เวลาแล้วเนาะเราเอาทั้ง2ตัวนี้ไปแทนในสูตรกันค่ะก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะนี่แบบนี้เนาะก็จะกลายเป็น 6.5 คูณ 10กำลังลบ2อันนี้คือระยะห่างที่ค่อมจุด F นะคะหารด้วยเวลานะคะที่เราเลือกไว้ก็คือเราเลือกสนใจ E ถึง G นะคะเพราะเราค่อมจุด F แล้วดังนั้นช่วงก็มี2ช่วงแล้วคูณด้วย1/50เหมือนเดิมค่ะ50ตัวนี้นะคะเป็นตัวหารนักเรียนก็กลับเศษเป็นส่วนตัวหารตัวนี้ก็จะขึ้นไปคูณถูกต้องไหมคะก็จะกลายเป็นแบบนี้ค่ะ 6.5 คูณ 10กำลังลบ2คูณ50แล้วก็หารด้วย2คำตอบคือ 1.625 โอเคไหมคะสำหรับความเร็วณจุด F เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ 1.625 ทีนี้นักเรียนบอกว่าถ้านักเรียนไม่ชอบจุด E ถึงจุด G เนี่ยนักเรียนลองเปลี่ยนจุดได้ไหมคะเปลี่ยนเป็น D ได้ไหมลองมองกระเถิบตาออกมาหน่อยได้ไหมแต่ D ต้องคู่กับใครลูกถ้าซ้ายห่าง2ช่วงขวาก็ต้องห่าง2ช่วงนะคะดังนั้นถ้าหนูจะใช้ D เนี่ยหนูก็ต้องคู่กับใครคะคู่กับจุด H เท่านั้นโอเคไหมอันนี้ก็ลองไปเล่นดูนะคะอันนี้สำหรับการคำนวณหาค่าความเร็วขณะใดขณะหนึ่งเขาใช้วิธีการเดิมกับความเร็วเฉลี่ยแต่เขาใช้การค่อมจุดนั้นหาความเร็วเฉลี่ยค่อมจุดที่เราสนใจนะคะดังนั้นถ้าค่อมจุดเนี่ยระวังนะด้านซ้ายกับด้านขวาต้องห่างเท่ากัน1ช่วงก็ใช้1ช่วงขวา1ซ้ายก็ต้อง1โอเคไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ไม่ยากนะลูกเดี๋ยวเราไปดูต่อในส่วนของความเร่งกันค่ะทีนี้เรามาต่อกันในส่วนของการหาความเร่งกันบ้างนะคะใน2หน้าที่ผ่านมาเนี่ยเราไปดูความเร็วเฉลี่ยกับความเร็วขณะใดขณะหนึ่งไปแล้วเนาะตอนนี้เนี่ยเรามาหาความเร่งกันบ้างดีกว่าค่ะซึ่งความเร่งตัวแรกที่เราจะพูดถึงก็คือความเร่งเฉลี่ยนั่นเองทีนี้เดี๋ยวจะมีรูปเดิมนะคะก็คือข้อมูลเดิมเลยนะลูกแถบกระดาษของเราดึงไปทางซ้ายมือแต่ละจุดเนี่ยให้ชื่อไว้แล้วแล้วก็มีระยะห่างระหว่างจุดมาให้ด้วยนะคะแล้วก็หน่วยเซนติเมตรในรูปเดิมนะคะเรามาเท้าความสูตรนิดนึงลูกความเร่งเฉลี่ยหายังไงคะความเร่งเราบอกว่าความเร่งตัวนี้เนี่ยหาได้จากการเปลี่ยนแปลงความเร็วเทียบกับเวลาที่ใช้ในการเปลี่ยนแปลงความเร็วหรือถ้าเราขยายสูตรเนี่ยมันก็จะกลายเป็น v ลบ u ส่วนด้วยเดลต้า t อันนี้คือสูตรความเร่งของเราที่เราเคยเรียนไปแล้วเนาะดังนั้นเนี่ยสำหรับกรณีนี้ถ้ามันเป็นแถบกระดาษที่ผ่านจากเครื่องเคาะสัญญาณเวลาเรารู้อยู่แล้วว่าเวลาตรงนี้เนี่ยเราต้องใช้เวลาของช่วงจุดถูกต้องไหมคะซึ่งนักเรียนรู้อยู่แล้วว่าเครื่องเคาะสัญญาณอันนี้เนี่ยมันเคาะด้วยความถี่50 เฮิรตซ์ดังนั้นเวลา1ช่วงจุดของเราก็คือ1/50วินาทีนั่นเองดังนั้นสูตรของเราก็จะเปลี่ยนไปนะคะเราก็สามารถหาความเร่งเฉลี่ยได้จากความเร็ว
จุดสุดท้ายลบความเร็วจุดเริ่มต้นหารด้วยช่วงเวลาแต่เผอิญช่วงเวลาตรงนี้เนี่ยเราสามารถบอกเป็นช่วงจุดได้เลยนะคะก็เอา1/50คูณกับจำนวนช่วงจุดที่เราพิจารณาจะหาความเร่งนั่นเองนะคะทีนี้มาดูคำนี้อีกนิดหนึ่งลูกเขาบอกว่าความเร่งเฉลี่ยหาจากความเร็วจุดสุดท้ายลบจุดเริ่มต้นแต่ทีนี้เรามาเท้าความเร็วนิดหนึ่งจาก2หน้าที่ผ่านมาเนี่ยความเร็วมี2แบบนะความเร็วเฉลี่ยกับความเร็วขณะใดขณะหนึ่งคำถามคือแล้วไอ้เจ้าความเร็วที่เราจะเอามาใช้ในการพิจารณาหาความเร่งเนี่ยมันคือความเร็วตัวไหนนะคะทีนี้นะดูดีๆนะลูกความเร็วที่นักเรียนจะเอามาใช้ในการหาความเร่งเนี่ยต้องเป็นความเร็วณจุดนั้นๆอย่างเช่นถ้าเป็นความเร็วสุดท้ายเนี่ยต้องเป็นความเร็วณจุดสุดท้ายและความเร็วจุดเริ่มต้นก็คือความเร็วขณะใดขณะหนึ่งณจุดเริ่มต้นโอเคไหมลูกดังนั้นเนี่ยต้องมีการค่อมจุดนะคะก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยนะทีนี้เราไปดูตัวอย่างกันดีกว่าค่ะว่าแล้วสำหรับความเร่งเฉลี่ยเนี่ยเราจะหายังไงนะคะความเร่งเกิดจากการเปลี่ยนแปลงความเร็วเทียบกับเวลานะคะก็คือเดลต้า v หารเดลต้า t แปลว่าก่อนที่นักเรียนจะได้ความเร่งมานักเรียนต้องหาความเร็วมาให้ได้ก่อนซึ่งความเร็วตรงนี้ต้องเป็นความเร็วณจุดนั้นๆจุดสตาร์ทความเร็วตรงนั้นคืออะไรจุดสต็อปความเร็วตรงนั้นคืออะไรนะคะมาดูตัวอย่างค่ะสมมุติโจทย์บอกว่าจงหาความเร่งนะคะเฉลี่ยในช่วง d ถึง f แปลว่าตอนนี้เนี่ยจุดสตาร์ทอยู่ที่ไหนคะลูกจุดสตาร์ทของโจทย์ข้อนี้ก็คืออยู่ที่จุด d นะคะเราแอบเขียนไว้ก่อนเนาะแล้วจุดสต็อปของเราเนี่ยก็คืออยู่ที่จุด f ดังนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะคำนวณหาค่าความเร่งเฉลี่ยแปลว่าเราต้องได้ความเร็วณจุด d และก็จุด f มาก่อนโอเคไหมคะโดยการที่นักเรียนจะต้องทำการค่อมจุด d จุด f นะคะแล้วก็หาวิธีการหาความเร็วณจุดตรงนี้ให้ได้ทีนี้เรามาเท้าความนิดนึงเนาะก็คือโจทย์บอกว่าให้เราหาความเร่งเฉลี่ยที่จุด d ถึงจุด f นะคะ a d ถึง f โอเคไหมลูกดังนั้นเนี่ยเรามาเท้าความสูตรนิดนึงความเร่งเฉลี่ยในช่วงที่เราสนใจหาได้จากเดลต้า v นะคะซึ่งเราสนใจ d ถึง f เอา f ตั้งแล้วลบด้วย dโอเคไหมคะแล้วก็หารด้วย tf ลบด้วย td คำถามต่อมาคือครูขาแล้ว v ที่จุด f เท่าไหร่อ่ะนักเรียนก็ต้องไปหาใช่ไหมคะแล้ว v ที่จุด d เท่าไหร่คะนักเรียนก็ต้องไปหาถูกต้องไหมลูกนักเรียนต้องรู้ความเร็วณจุดสุดท้ายลบกับความเร็วณจุดเริ่มต้นแต่ตอนนี้เนี่ย vd กับ vf เรามีหรือยังคะเราจะหาความเร่งเราก็ต้องรู้ความเร็วณ2จุดตรงนี้ก่อนใช่ไหมคะแต่เมื่อกี้เนี่ยจากหน้าที่แล้วเราแอบหาไว้แล้วใช่ไหม vd เท่าไหร่ลูก vd ก็คือ v ความเร็วณจุด d หาได้จากการที่เราหาความเร็วเฉลี่ยรอบจุด d จำได้ไหมคะลูกหนูต้องค่อมจุด d อีกทีนึงใช่ไหมคะดังนั้นนะคะครูขอหยิบยกค่าที่ได้จากหน้าที่แล้วมาเลยนะคะเราจะดำเนินการหา vd แล้วก็ vf เพื่อเอามาแทนในสูตรความเร่งของเรานะคะแต่เมื่อกี้เนี่ยในหน้าเมื่อกี้เราแอบหา vd ไว้แล้วเนาะนะคะเราจะหา vd ของเราเกิดจากการค่อมจุด d นะคะก็คือมองข้างๆหาความเร็วเฉลี่ยค่อมจุด d นั่นเองซึ่งเราแอบหาไว้แล้วเมื่อกี้หาไว้เยอะมากเลยนะคะก็คือถ้าเป็นข้อนี้นะลูกครูค่อม d โดยการมอง c กับ eโอเคไหมคะก็คือเอาระยะหารด้วยเวลานะคะเราจะได้ความเร็วออกมาจากนั้นพอเราได้ความเร็วก็เอาความเร็วไปหาความเร่งต่อนะคะดังนั้นขอเอาค่ามาเลยแล้วกันเนาะซึ่ง vd จากข้อที่แล้วเนี่ยเราทำไว้อยู่ที่ 1.125 เมตรเปอร์เซกโอเคไหมคะอันนี้ก็คือ vd ของเราต่อมาเนี่ยไม่พอนะคะเราต้องหา v ที่จุดสต็อปด้วย v จุดสต็อปก็คือ v ที่จุด fนะคะเหมือนเดิมค่ะเราจะหา vf นะคะเราก็ใช้วิธีการค่อมจุดที่เราสนใจโดยมองคนข้างๆก็คือหาความเร็วเฉลี่ยค่อมจุดที่เราสนใจซึ่งเราจะค่อมจุด f ก็มี e กับ g ก็ได้ d กับ h ก็ได้นะคะแต่ในข้อที่แล้วครูทำ d ถึง g ใช่ไหมคะลูกก็ขอหยิบยกข้อมูลหน้าที่แล้วมาเลยแล้วกันนะคะอันนี้ก็คือข้อมูลหน้าที่แล้วนะลูกไม่มีอะไรนะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็จะได้ vf เท่ากับ 1.625 เมตรเปอร์เซกโอเคไหมนะคะดังนั้นเนี่ยเราได้ความเร็วณจุดสตาร์ทแล้วก็จุดสต็อปเรียบร้อยแล้วนะคะเรามาดูกันต่อค่ะต่อมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอา2ค่านี้ไปแทนในสูตรนี้นะคะเรามาดูที่เวลาค่ะแล้วเวลาจาก f ถึง d หรือ d ถึง f เนี่ยมีกี่ช่วงคะลูก
อ่าตรงนี้ที่เราทำไว้ก็คือเครื่องหมายสีแดงเนาะจาก D ถึง F มีกี่ช่วงคะลูก D ถึง F ก็คือ2ช่วงนะคะแล้วแต่ละช่วงมีเวลาเท่าไหร่คะ1/50ดังนั้นเวลาที่เราแทนข้างล่างก็จะต้องเป็น2/50โอเคไหมคะแทนฟึบเลยนะคะเราก็เอา v ปลาย v ปลายก็คือ vf ของเรานะคะลบด้วย v ต้น v ต้นก็คือ vd ของเราแล้วก็หารด้วยระยะเวลาระหว่าง d ถึง f ซึ่งมันห่างกันอยู่2ช่วงจุดนะคะก็คือ2/50เหมือนเดิมค่ะทำตามสเต็ปเดิมนะคะมันหารกันอยู่นักเรียนต้องเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน50ตัวนี้ก็จะกลายเป็นตัวคูณขึ้นไปข้างบนแล้ว 1.625 ลบด้วย 1.125 ได้เท่าไหร่คะ25ตัด25เนาะก็จะกลายเป็น 0.5 นะคะก็จะกลายเป็น 0.5 คูณ 50 แล้วหารด้วย 2 นั่นเองนะคะคิดเลขอย่างเร็วๆเลยค่ะ 0.5 คูณ 50 55 25 25 หาร 2 น่าจะออกมาที่ตัวเลขประมาณ 12.5 นะคะคำตอบสุดท้ายก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ แต่ทีนี้คอมเมนต์นิดนึงนะคะครูขออภัยครูลืมกำลังสองเนื่องจากเรากำลังจะหาความเร่งนะคะหน่วยของความเร่งก็คือเมตร per sec square โอเคไหมคะอันนี้เติมไปด้วยเนาะคำตอบจะได้สมบูรณ์ขึ้นอันนี้ก็คือสำหรับการหาความเร่งเฉลี่ยไม่ยากอะไรนะคะความเร่งเกิดจากอัตราการเปลี่ยนแปลงความเร็วดังนั้นถ้าจะหาความเร่งได้เนี่ยนักเรียนต้องรู้ความเร็วณจุดสตาร์ทและจุดสต็อปให้ได้ก่อนซึ่งความเร็วตรงนั้นเนี่ยต้องเป็นความเร็วขณะใดขณะหนึ่งณจุดสุดท้ายและก็จุดเริ่มต้นนะคะนักเรียนต้องค่อยๆทำทีละสเต็ปเนาะกว่าจะได้ความเร่งมาเนี่ยต้องได้ความเร็วก่อนแต่ต้องเป็นความเร็วณจุดเวลานั้นๆนะคะเดี๋ยวเราไปดูต่อกันที่ความเร่งณขณะใดขณะหนึ่งกันบ้างค่ะซึ่งจริงๆแล้วมันก็ง่ายมากเลยไปดูกันค่ะต่อมาเรามาดูการคำนวณปริมาณตัวสุดท้ายนะคะก็คือการหาค่าความเร่งขนาดใดขนาดหนึ่งค่ะทีนี้เนี่ยถ้าเราดูจากชื่อเนาะความเร่งขนาดใดขนาดหนึ่งเนี่ยมันก็เหมือนการหาความเร่งณจุดที่สนใจนั่นเองทีนี้มาดูรูปกันดีกว่านะคะขอหยิบยกรูปเดิมมานะคะรูปแถบกระดาษนะคะแล้วก็มีระยะห่างระหว่างจุดมาให้นะคะทีนี้เรามาเท้าความสูตรของความเร่งกันดีกว่าค่ะความเร่งขนาดใดขนาดหนึ่งก็คือการหาความเร่งณจุดที่เราสนใจดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันก็คล้ายๆกับความเร็วขนาดใดขนาดหนึ่งเนาะมาดูความหมายค่ะก็คือเราจะหาความเร่งขนาดใดขนาดหนึ่งเนี่ยเราหาได้จากความเร่งเฉลี่ยในช่วงสั้นๆที่มีจุดที่เราสนใจนั้นไว้ตรงกลางของช่วงเวลาโอเคไหมดังนั้นเนี่ยเหมือนเดิมเนาะถ้านักเรียนจะหาความเร่งนะคะนักเรียนต้องรู้ความเร็วก่อนนะคะทีนี้มาเท้าความสูตรความเร่งนิดนึงความเร่งเกิดจากการเปลี่ยนแปลงความเร็วเทียบกับเวลาที่ใช้ในการเปลี่ยนแปลงนะคะดังนั้นเนี่ยเดลต้า v ของเราก็คือ v ปลายลบ v ต้นหารด้วยเดลต้า t แต่เนื่องจากตอนนี้เนี่ยเราสนใจเฉพาะจุดนะคะหรือขณะใดขณะหนึ่งตรงนั้นเนี่ยเราก็ต้องค่อมจุดที่เราสนใจนะคะดังนั้นความเร็ว2ตัวนี้เนี่ยก็ต้องเป็นผลต่างความเร็วที่เราค่อมจุดที่เราสนใจด้วยแล้วหารด้วยเวลานะคะทีนี้เราบอกว่าอะไรเนื่องจากข้อมูลของเราเนี่ยมันเป็นแถบกระดาษนะคะซึ่งแถบกระดาษอันนี้เนี่ยได้มาจากเครื่องเคาะสัญญาณเวลาที่มีความถี่50เฮิร์ตซ์แปลว่าเวลา1ช่วงจุดเนี่ยนะคะก็จะมีค่าเท่ากับ1/50วินาทีดังนั้นเนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนแปลงหน้าตาของสูตรของเวลาเราได้อีกนะคะดังนั้นเนี่ยความเร่งขนาดใดขนาดหนึ่งก็คือความเร่งณจุดที่ฉันสนใจนะคะหาได้จากผลต่างความเร็วที่เราค่อมจุดที่เราสนใจหารด้วยเวลาแต่เนื่องจากเวลาของเราบอกว่าเรามองเป็นช่วงจุดใช่ไหมคะซึ่งนั่นแปลว่าถ้าเราค่อมจุดตรงไหนจุดที่เราสนใจต้องค่อมตรงนั้นแล้วมันค่อมกี่ช่วงจุดล่ะเราก็คูณด้วย1/50นะคะเราก็จะได้เป็นเวลาออกมาแค่นี้เองนะคะมาดูตัวอย่างกันดีกว่านะคะโจทย์บอกว่าจงหาความเร่งณจุด E นะคะทีนี้เรามามาร์กจุดไว้ก่อนจุดที่ฉันสนใจนะคะจะหาความเร่งก็คือจุดนี้นะคะโจทย์บอกว่าให้หา A ที่ E เราทำยังไงล่ะแน่นอนว่าเราจะหา A ที่จุด E นักเรียนต้องค่อมจุด E ตรงนี้ถูกต้องไหมคะแปลว่าเราก็ต้องหาความเร็วจากคนข้างๆมาก่อนเพื่อเอาความเร็วคนข้างๆมาหาความเร่งถูกต้องไหมคะซึ่งคนข้างๆเรามองใครอะมองซ้ายเจอ D มองขวาเจอ F มองแค่นี้พอลูกไม่ต้องมองไกลนะคะเดี๋ยวมันจะหายากเกินไปเนาะทีนี้เราบอกว่าเราจะหาความเร่งที่จุด E ดังนั้นเนี่ยสูตรเราบอกว่าหาได้จากผลต่างความเร็วที่ค่อมจุด E นะคะดังนั้นเราเลือกว่าคนข้างๆ E คือ D กับ F โอเคไหมลูกดังนั้นผลต่างความเร็วของเราก็ต้องเป็น VD กับ VF โอเคไหมคะปัญหาของเราคือแล้ว
แล้วเราจะหา VD ยังไงปัญหาของเราคือ VD กับ VF ได้เท่าไหร่นะคะถ้าเราหาผลต่างของความเร็ว2จุดที่ค่อมจุดที่เราสนใจได้แล้วเนี่ยเราก็จะไปหาความเร่งได้นะคะมาเท้าความสูตรนิดนึงค่ะ VE นะคะดังนั้นความเร่งที่ E นะคะหาได้จากค่อมจุดนะคะผลต่างที่ค่อมจุดที่เราสนใจเราเลือกแล้วว่าก็คือ D ถึง F ดังนั้นก็ต้องเป็น VF ลบด้วย VD โอเคไหมคะแล้วเวลาเท่าไหร่ล่ะก็เวลาเดียวกันดิที่เดียวกันเนาะก็จะเป็น TF ลบ TD นะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะหาความเร่งใช่ไหมคะเรารู้ VF หรือยังเรารู้ VD หรือยังคะนักเรียนเมื่อกี้เราทำไปหลายรอบแล้วเนาะเราทำไปตั้งแต่ความเร่งเฉลี่ยนะคะดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราขอหยิบยกข้อมูลจากหน้าที่แล้วมาเลยแล้วกันนะคะเพราะว่า VD กับ VF เนี่ยนักเรียนหาไว้แล้วนะคะซึ่ง VD กับ VF ตัวนี้อย่าลืมนะมันต้องเป็นความเร็วขณะใดขณะหนึ่งณจุด F ความเร็วขณะใดขณะหนึ่งณจุด D โอเคไหมคะแต่เมื่อกี้เราหาไปแล้วเนาะเรานำค่าเขามาเลยดีกว่านะคะ VD นะคะ VD หายังไง VD เกิดจากความเร็วเฉลี่ยที่ค่อมจุด D นะคะซึ่งเรามอง C กับ B เนาะค่าที่เราได้ก็คือ 1.125 โอเคไหมคะเอาค่ามาใช้เลยนะคะแล้ว VF ล่ะคะลูกเมื่อกี้นักเรียนหาไว้ยังคะหาไว้แล้ว VF ก็คืออะไรลูกความเร็วเฉลี่ยนะคะที่ค่อมจุด F เพราะจุด F เป็นจุดที่เราสนใจเราก็มองแค่ E ถึง G ก็พอนะคะแล้วเราก็หาไว้แล้วด้วยเนาะเราก็หยิบยกมาเลยนะคะง่ายมากโอเคนะคะทีนี้เราได้ VD แล้วเนาะ VD อยู่ที่ 1.125 นะคะเมตรเปอร์เซกแล้วก็ VF นะคะนักเรียนได้ 1.625 ดังนั้นเนี่ยตอนนี้เราได้ความเร็วแล้วนะคะจุดต้นกับจุดปลายนะคะเรามาดูกันต่อว่าแล้วหนูได้ความเร็วแล้วอะแล้วเวลาหนูเท่าไหร่ล่ะเวลาเหมือนเดิมเนาะแน่นอนว่าเราค่อมจุด E แล้วเราเลือกคนที่ค่อมก็คือ D ถึง F จาก D ถึง F เนี่ยกี่ช่วงคะลูก2ช่วงใช่ไหมถ้าเป็น2ช่วงแบบนี้แปลว่าเวลาของนักเรียนก็คือ2แต่ละช่วงเนี่ยความกว้างของเวลาคือ1/50ก็จะกลายเป็น2คูณ1/50โอเคไหมคะดังนั้นเนี่ยเราก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เอา VF ลบ VD มาแทนเลย VF เราก็คือ 1.625 ลบด้วย VD ก็คือ 1.125 หารด้วยช่วงเวลาจาก D ถึง F โอเคไหมคะก็คือมันห่างกัน2ช่วงแล้วแต่ละช่วงเนี่ยความกว้างคือ1/50ก็เป็น2/50โอเคไหมจากนั้นทำไงต่อคะลูกแน่นอนว่ามันหารกันอยู่เนาะมันเป็นการหารเศษส่วนน่ะนักเรียนต้องกลับเศษเป็นส่วนกับเปลี่ยนคูณเป็นหารและกลับเศษเป็นส่วนถูกต้องไหมคะ50ตรงนี้ก็จะกระโดดขึ้นไปคูณข้างบนนะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะผลต่างเราเหมือนเดิมไหมคะ 1.625 ลบ 1.125 ลบกันได้ 0.5 แล้วเราก็ตบ50ขึ้นมาไว้ข้างบนเลยโอเคไหมดังนั้นมันก็จะได้เป็น 0.5 คูณ 50 นะคะก็คือ 25 หาร 2 ได้เท่ากับ 12.5 เมตร per sec square อันนี้ก็คือค่าความเร่งณจุด E นั่นเองโอเคไหมคะไม่ยากเลยเนาะทีนี้นักเรียนลองไปเปลี่ยนจุดอื่นๆดูแล้วลองเทสตัวเองดูว่าตัวเองทำได้ไหมคะอันนี้คือตัวอย่างนะลูกขอให้ฝึกเยอะๆนะสำหรับเรื่องของเครื่องเคาะสัญญาณเวลาแล้วการคำนวณหาปริมาณพื้นฐานต่างๆนะคะของการเคลื่อนที่จากเครื่องเคาะสัญญาณเวลาด้วยนะโอเคไหมคะ